ดีจ้าทุกคนมื้อนี้เราเสี่ยวเจ้าปวกมาทำเชื้อเห็ดละโงกเด้อค่ะมีเห็ดละโงกบานเนาะค่ะเอาลงไปพี่น้องจะหมักไว้3 วันแล้วค่อยไปใส่น้ำอบไว้ค่ะนี่ส่วนผสมก็จะมีที่จริงก็ต้องใช้กากน้ำตาลทำบ่มีเราใส่น้ำตาลกับเจ้าปวกแล้วก็ข้าวสวยเนาะค่ะข้าวเจ้าเนาะค่ะข้าวเจ้าสุกแต่ว่าข้าวเจ้าสุกกำลังหุงอยู่ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเดี๋ยวเอาเข้ามาคลุกเคล้าทีหลังค่ะคลุกเคล้าเจ้าปวกกับเชื้อเห็ดก่อนนะคะนี่นะคะ